สวัสดีครับพบกับช่อง AEN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้เจ้า WD-40 นะใช้กับรถยนต์นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับตามผมเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในการใช้ WD-40 นะครับใช้ลอกสีสติกเกอร์เก่าเนี่ยนะครับนะออกนะโดยที่ใช้ตัวนี้พ่นลงไปนะครับย้ำนะครับสติกเกอร์นี้จะต้องไม่ติดแน่นไม่ติดแบบฝังเนื้อแบบอันนั้นนะครับนะแค่ติดนิดๆหน่อยๆนะครับเรามาลองใช้เจ้านี่ดูนะครับใช้ได้ดีนะครับโดยเฉพาะหัวสเปรย์แบบนี้นะครับฉีดไปเลยครับทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วก็มาเอาผ้านะครับผ้าสะอาดนะมาถูนะครับค่อยๆออกเลยนะฮะตรงนี้มีประโยชน์ WD-40 นี่มีประโยชน์นอกจากว่าใช้หล่อลื่นแล้วนะครับยังใช้ทำความสะอาดพื้นผิวบางพื้นผิวได้ด้วยนะครับเป็นสเปรย์สารพัดประโยชน์จริงๆเลยนะฮะเกลี้ยงแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะฝังลึกพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ไม่ลึกถึงขนาดลงกินเนื้อสีนะถ้ากินเนื้อสีแล้วอะไรก็เอาไม่ออกครับเกลี้ยงแล้วสะอาดแล้วนะครับหวังว่าเป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับในการนำเจ้า WD-40 เนี่ยไปใช้ประโยชน์กับรถนะก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจตัวนี้นะครับลองไปหาดูนะครับนะก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยมีหัวแบบนี้ด้วยนะครับหัวแบบจีตามซอกนะครับค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากเลยครับเวลาหมดก็นี่เลยครับถอดตัวนี้นะแล้วก็ไปใส่กระป๋องใหม่ได้เอาสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ของหลายๆคนเลยนะครับนี่นะครับสีที่พ่นเลอะเทอะนะครับนะฮะบนตัวรถผมมีตัวช่วยนะครับก็คือเจ้า WD-40 นะฮะจะมารีมูฟไอตัวสีนี้ออกนี่นะครับไม่ออกเราก็ใช้ประโยชน์จากหัวสเปรย์ที่เขามีนะก็เป็นหัวแบบพ่นนะครับนี่นะครับแบบพ่นกว้างได้นะครับนะดีกว่าหัวสเปรย์แบบกดธรรมดานะครับแล้วก็ดูนะครับแบบเข็มแบบนี้นะฮะแบบเข็มก็จะนี่ครับเข้าตามซอกได้ดีนะครับนะแล้วเสร็จแล้วเราฉีดพ่นไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วมาขูดมาใช้ผ้านะครับผ้าสะอาดนะถูนะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับค่อยๆออกเลยนะฮะมันไม่ออกปุ๊บปั๊บทันทีเหมือนกับใช้ทินเนอร์หรือว่าอะไรพวกนี้หรอกนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือไม่ทำลายเนื้อสีนะครับไม่ทำลายเคลือบผิวนะครับนะเนี่ยครับค่อยๆออกนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนี่ครับออกแล้วนะครับนะฮะออกแล้วนะฮะสังเกตดูนะครับนะที่เหลือก็แค่เช็ดออกนะเดี๋ยวผมเอาแบบที่เห็นชัดๆเลยแล้วกันตรงนี้นะครับตรงนี้นะสังเกตดูว่าพ่นเป็นละอองมาเลยนะครับนะน่าจะทำงานไม่ละเอียดนะครับบังเอาอะไรบังแล้วพ่นหยาบๆเลยประมาณนั้นนะครับนะนี่นะครับฉีดไปสักแป๊บหนึ่งค่อยๆออกเลยนะครับเนี่ยนี่ครับออกเลยนะเกลี้ยงเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดเอี่ยมเลยนะไม่มีริ้วรอยคราบสีมะกรูนใจแล้วนะครับนะบางทีนะครับงานเขาเก็บมาก็อย่างที่ว่าแหละครับเมื่อเขาอยากให้ดูดีนะครับ อยากให้ดูสวย แต่ว่างานช่างบางช่างก็หยาบนะครับนะหยาบมากนะก็เราก็ต้องมาเก็บเสริมเอาเองนะครับนะด้วยตัวช่วยสำคัญตัวนี้เอาเลยนะครับนะก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะย้ำนะครับถ้ามีปัญหาอย่างนี้นะครับแต่กรณีที่ว่าสีมันพ่นมานานแล้วอะไรเงี้ยนะครับพ่นมาเป็น 2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับถึงจะออกนะฮะแต่ก็ออกครับค่อยๆออกเรื่อยๆนะฮะถ้ายังไงสนใจตัวนี้นะครับลองดูนะครับนะลองไปหามาใช้ดูนะครับโดยเฉพาะหัวนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับยิ่งงานนี้เนี่ยยิ่งมีประโยชน์เลยครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ